วัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรา2คนในการไปหาที่เดินที่ไต้หวันในปี 2024 ซึ่งจะเป็นวันที่ 6 และ 7 ของทริป 10 วัน ตอนนี้จะเป็น EP ที่ 4 โดยวันนี้พวกเราจะเดินทางจากไถจงมุ่งสู่อุทยานแห่งชาติอาลิชานกันวันที่ 6 วันนี้คือเริ่มวันกันเช้าหน่อยเพราะต้องทำเวลาให้ทันกับรอบรถไฟที่จองเอาไว้โดยพวกเราจะต้องนั่งรถไฟความเร็วสูงจากไถจงไปที่เมืองเจี้ยอี้กันก่อนครั้งนี้เราจะใช้บริการรถทัวร์จาก Lion Travel ขึ้นสู่อาลิชานกันภายในรถคือกว้างมากถ้าใครสนใจก็พวกเราได้แปะลิงก์ในการจองทัวร์อยู่ด้านล่างนะครับตอนนี้ในรถก็กำลังบรรยายวิธีปฏิบัติบนรถอยู่นะครับโดยที่มีคุณลุงไกด์เสื้อสีแดงนี่แหละคอยอธิบายให้พวกเราฟังแพ็กเกจทัวร์ที่เราจองมาจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งโดยจะพาไปแวะที่เส้นทางเทรลไล่ชาที่หยานผิงเส้นทางการเดินจะเป็นแบบเดินขึ้นบันไดโดยทางทัวร์แนะนำว่าไปแค่ฐานแรกที่ได้เห็นไร่ชาก็พอซึ่งเป็นไร่ชาที่ตีแบรนด์อาลิชานชาอูหลงที่อร่อยที่สุดในไต้หวันนี่แหละส่วนใครที่ไม่อยากขึ้นมาจุดชมวิวด้านบนก็นั่งจิบชาสวยๆอยู่ที่ร้านด้านล่างก็ได้นะได้วิวแล้วก็เดินลงกลับไปขึ้นรถนะครับเล่าประวัติคร่าวๆของอาลิชานกันก่อนจากที่คุณลุงไกด์แกเล่าอุทยานแห่งชาติอาลิชานเป็นโซนเทือกเขาที่ครอบคลุมพื้นที่กว่า 8,750 ไร่ในมณฑลเจี้ยอี้โดยที่ยื่นต่อมาจากทางด้านตะวันตกของภูเขาหยูชานและมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 2,500 เมตรอาลิชานเป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์หลากหลายโดยเริ่มต้นจากการตั้งถิ่นฐานของชนเผ่าโชชนพื้นเมืองของพื้นที่นี้ซึ่งชื่ออาลิชานเนี่ยมาจากคำในภาษาของชนเผ่าโชนี่แหละต่อมาในช่วงประมาณกลางศตวรรษที่ 17 ก็มีชาวจีนฮั่นเข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ราบใกล้ๆเมืองเจี้ยอี้ด้วยจนเมื่อถึงยุคที่ญี่ปุ่นปกครองไต้หวันในช่วงปี 1912 รัฐบาลญี่ปุ่นได้เข้ามาสำรวจที่อาลิชานได้พบต้นสนฮิโนกิในพื้นที่นี้จำนวนมากซึ่งนำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมการส่งออกไม้สนฮิโนกิจึงสร้างทางรถไฟขึ้นเพื่อช่วยในการขนส่งไม้จากภูเขาลงมาข้างล่างจนในปี 1970 เมื่อทรัพยากรป่าไม้ลดน้อยลงการท่องเที่ยวจึงกลายเป็นกิจกรรมหลักรถไฟสายนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นรถไฟสายท่องเที่ยวหรือก็คืออาลิชาน Forest Railway ที่เห็นกันในปัจจุบันเรามาถึงอาลิชานแล้วนะครับคือกลิ่นต้นสนหอมมากเป็นสนแดงที่มีแค่ที่นี่แล้วก็มีที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีที่อเมริกาแค่3 ที่เท่านั้นเดี๋ยวหาร้านข้าวกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอากระเป๋าไปดรอปไว้ที่โรงแรมสิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากจะแนะนำเลยก็คือควรจะฝากกระเป๋าที่มีขนาดใหญ่ไว้ที่ข้างล่างก่อนอาจจะเป็นที่สถานีรถไฟเจี้ยอี้ก็ได้แล้วเอากระเป๋าใบเล็กๆหรือสะพายเป้มาก็ดีเพราะในอุทยานเขาจะแยกเป็นโซนๆเลยแยกเป็นโซนโรงแรมโซนร้านอาหารแล้วการจะเดินไปแต่ละโซนก็ค่อนข้างจะต้องขึ้นลงเนินหรือขึ้นลงบันไดเยอะหน่อยโรงแรมที่พวกเราจะพักกันคือจินชานวิลล่าเป็นอาคารอิฐที่ดูวินเทจเบาๆโดยที่พักในแถบนี้ในช่วงซากุระบานถ้าไม่จองล่วงหน้า4 เดือนคือแทบจะไม่มีห้องว่างเลยแล้วส่วนมากคือจะไม่มีลิฟต์ให้ใช้ด้วยนะท
ที่สำคัญคือมีการจำกัดเวลาการใช้น้ำร้อนให้ใช้ได้เฉพาะช่วงเวลา 5 โมงเย็นถึง 9 โมงเช้าเท่านั้นวางกระเป๋าเสร็จแล้วก็ได้เวลาสำรวจแถวนี้กันสถานีรถไฟบนอุทยานจะเปิดขายตั๋วถึงเวลา 4 โมงครึ่ง พวกเราเลยรีบไปซื้อตั๋วรถไฟสำหรับขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้ล่วงหน้าซะเลยพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมารอห้องขายตั๋วเปิดเดี๋ยวจะไม่ทันรถเอาพอได้ตั๋วของพรุ่งนี้เช้ามาแล้วก็ซื้อตั๋วอีกใบไปสถานีเจ้าผิงกันซึ่งแผนของเราคือนั่งรถไฟจากสถานีอาลิชานใช้เวลา 6 นาทีไปที่สถานีเจ้าผิงแล้วเริ่มเดินเส้นทางสายซากุระเข้าไปที่โซนป่าสนพันปีผ่านบึง2 พี่น้องสวนแมกโนเลียจากนั้นก็จะเดินไปที่สถานีซาเครตทีแล้วนั่งรถไฟกลับมาที่สถานีอาลิชานก็คิดว่าน่าจะเดินจบก่อน 4 โมงครึ่งได้อยู่นะสถานีเจ้าผิงซึ่งไฮไลท์ของที่นี่คือเป็นโซนที่มีต้นซากุระปลูกเรียงรายแล้วช่วงที่พวกเรามาก็เป็นช่วงที่ดอกกำลังบานสวยเลยด้วยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางเทรลให้พวกเราได้ดีมากๆพวกเราเดินตามเส้นทางเดินป่าเข้าไปในโซนป่าสนทางเดินเป็นบันไดลงเขาสลับกับทางลาดซึ่งเดินง่ายมากๆแล้วกลิ่นของต้นสนคือหอมตลอดทางเดินเลยต่อมาก็จะถึงซิสเตอร์พอนด์บึงน้ำ2 พี่น้องซึ่งจะเป็นจุดแวะพักระหว่างทางเดินเทรลเส้นทางนี้ได้ถัดมาก็จะถึงโซนที่เป็นสวนแมกโนเลียคือวิวที่นี่สวยจนเดินถ่ายรูปเพลินจัดๆกลายเป็นว่าดูเวลาอีกทีก็ 4 โมงครึ่งซะแล้วเลยต้องมีการเปลี่ยนแผนแวะนั่งพักที่วัดโซเจิ้นกันก่อนช่วงที่เรามาทางวัดยังอยู่ในช่วงปรับปรุงภายนอกอยู่แต่ข้างในก็เข้าไปไหว้พระขอพรกันได้ไม่ต้องรีบก็ดีจะได้นั่งพักกินเสบียงที่พกมาอากาศในตอนนี้ก็ประมาณ 19 องศาแผนใหม่คือเริ่มจากวัดโซเจิ้นคือเดินยาวๆเลยแต่ก็จะมีเลี้ยวนิดหน่อยเพราะจะได้เดินดูจุดที่มีต้นสน3 รุ่นอยู่ด้วยกับจุดชมคิงซากุระแล้วจากนั้นก็จะเดินยาวๆกลับไปที่สถานีอาริชานกันซึ่งก็ได้แต่หวังว่าจะทันกินข้าวเย็นนะไม้สน3 รุ่นโดยที่รุ่นที่1เคยมีอายุราวๆ 1,500 ปีหลังจากนั้นผ่านไป250 ปีต้นสนรุ่นที่2ก็โตขึ้นจากซากต้นรุ่นที่1แล้วก็ผ่านไปอีก300 ปีเลยต้นสนรุ่นที่3ก็โตขึ้นจากซากรุ่นที่2กับรุ่นที่1ตามลำดับซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ควรมาดูให้ได้อีกจุดหนึ่งที่อาริชานนะครับต่อไปก็จะผ่านจุดชมคิงซากุระซึ่งช่วงปลายเดือนมีนาคมที่พวกเรามาจะยังไม่ถึงช่วงที่ต้นคิงซากุระบานเต็มที่แต่บริเวณโดยรอบก็มีต้นซากุระสายพันธุ์อื่นๆที่พร้อมให้เราได้รับชมกันอยู่นะครับโดยประวัติของต้นซากุระทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ก็ต้องเริ่มเล่าย้อนไปถึงปี 1913 ที่ในปีนั้นคุณคอนโดที่เป็นผู้ดูแลกรมป่าไม้ในเขตเจียอี้คือท่านเป็นคนที่ชื่นชอบต้นซากุระมากๆแล้วอยากให้ที่นี่เป็นภูเขาที่มีต้นซากุระเรียงรายก็เลยระดมทุนจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่อาริชานแทบทั้งหมดเพื่อนำเข้าต้นซากุระจากญี่ปุ่นจำนวน 1,900 ต้นให้มาปลูกทั่วอาริชานเลยซึ่งผ่านมา100 กว่าปีเราก็ได้เห็นลูกๆของแกเติบโตเต็มภูเขาแบบนี้แหละ
ซึ่งเมื่อเดินจนใกล้จะถึงทางออกพวกเราก็เจอกับจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ทุกคนมารอกันซึ่งดูแล้ววันนี้น่าจะเห็นได้ยากเพราะเมฆเยอะเหลือเกินแต่ก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติจนต้องขอหยุดแวะยืนดูกันอยู่พักหนึ่งเลยพอเริ่มเย็นก็เริ่มมีหมอกมาแล้วนะครับเย้หิวมากอยากกินนาเบะหม้อไฟดูกันว่าร้านจะคิวเยอะไหมไปโหลดซึ่งความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่าที่คิดไว้นะสิเกือบไม่ได้กินข้าวเย็นร้านเต็มร้านไม่รับแต่ก็ได้เข้ามาแล้วในร้านหนึ่งมารอบหน้ารู้แล้วว่าต้องจองเข้าเย็นกับโรงแรมเลยไม่งั้นอดใช่อย่างเช่นตอนนี้ก็คือมีร้านที่รับเราแล้วก็มีคิวว่างแค่2คนพอดีถ้าโต๊ะนั่งมากัน 5-6 คนเงี้ยก็คือรอกันไปแล้วดินเนอร์ของเราในค่ำคืนนี้ก็มาแล้วนะครับที่พวกเราสั่งไปจะเป็นหม้อไฟแนะนำของที่นี่แล้วก็มีผัดขึ้นช่ายมาแกล้มด้วยมีของร้อนก็ต้องมีของเย็นไก่ต้มเย็นราดน้ำมันต้นหอมและของกินเล่นรอหม้อไฟสุกเต้าหู้ทอดสไตล์5 กาเท่าที่ไหวแต่ผักเหลือขอโทษนะน้องผักทำได้แค่นี้แหละอิ่มมากไปเตรียมตัวนอนคือพกเลมาจากข้างล่างขึ้นมาบนอาริซานเลอ้วนกลัวไม่กล้าเปิดกลัวมันแบบปุ้มกลายเป็นมันม่วงทั้งห้องไม่เห็นระเบิดใส่กลัวเลระเบิดนี่คืออะไรขี้อบแห้งขี้อะไรม่วงขนาดนี้ขี้ม่วง กินน้ำแครอทม่วงหวานดีเดี๋ยวกินบ้างใหญ่มากมันกระลิ้นมันฟีบตอนนี้เวลาตี 4:13อากาศ13 องศาเตรียมตัวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนตี 5รถไฟออกตี 5รถไฟออกกำหนดการคือพระอาทิตย์ขึ้นตอน6:10 นาทีตอนนี้แต่ละคนก็ทยอยกันออกมาจากที่พักตอนออกมาคือแบบคนก็เริ่มออกกันมากันละนี่ดีต้องเอาไม้เทรคมาด้วยนะแต่เอาไม้เทรคมาด้วยนี่มันดีจริงๆวันนี้ตี 4:23นี่ก็มีเป็นแถวรอซื้อตั๋วกันซึ่งเราซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ไหวคือถ้าไม่ซื้อตั๋วเมื่อวานนี่แย่แน่ๆเพราะตอนที่พวกเราขึ้นมาถึงคือแถวรอขึ้นรถไฟคือยาวมากทุกคนจะฟิตอะไรขนาดนี้ตอนนี้คือตี 4:45สภาพแถวคือยาวมากคือเราก็นี่เลยหัวขบวนที่มาก่อนนี่มันดีจริงๆอยู่บนรถไฟน่าจะถ่ายอะไรไม่ได้มากเพราะว่าคนน่าจะต้องยืนกันอัดกันแน่นโอ้รถไฟมาแล้วซึ่งแค่แป๊บเดียวเท่านั้นไม่ถึง3 นาทีรถไฟก็พร้อมออกเลยถ้าขบวนเต็มแล้วคือไม่ได้ขึ้นเลยนะรู้สึกดีที่รีบตื่นเช้ามาต่อคิวเลยระหว่างทางขึ้นไปจะให้ความรู้สึกที่แปลกๆเพราะรอบข้างคือมืดมากจนทำให้ป่าสนที่พวกเราได้ไปเดินเทรลมาเมื่อวานดูน่ากลัวเลยเหมือนกับว่าทุกคนกำลังเดินทางด้วยรถไฟจากโลกที่รอบข้างมีแต่ความมืดมุ่งสู่ปลายทางที่มีแสงสว่างรออยู่หลังจากที่นั่งรถไฟเกือบครึ่งชั่วโมงก็ถึงสถานีปลายทางจูชานแล้วนะครับจากตรงนี้พวกเราก็ต้องเดินอีก300 เมตรที่เป็นทางขึ้นบันไดขึ้นไปที่จุดชมวิวที่อยู่ริมผาซึ่งสิ่งที่รอต้อนรับพวกเราก็คือซุ้มอาหารเช้าและของฝากนั่นเองแล้ววันนี้คือโชคดีมากไม่มีเมฆสักก้อนเลยฟ้าเปิดสุดๆ
ผู้คนที่มารอเวลาพระอาทิตย์ขึ้นตอนนี้ยืนกันประมาณ3แถวจากริมรั้วที่ให้ยืนได้ พวกเราก็ยังพอมีเวลาตั้งกล้องฉะนั้นแล้วหากาแฟกินกันก่อนแล้วกันด้านบนมีร้านกาแฟอาลิชานเป็นกาแฟดริปแก้วละ150ระหว่างที่รอเวลาพระอาทิตย์มาก็มีเสียงคุณลุงเจ้าหน้าที่อุทยานที่ตะโกนเล่าเรื่องเสียงดังฟังชัดมากนับว่าสร้างบรรยากาศได้ดีเลยแล้วทุกคนคือตอบเสียงเชียร์แกตลอดซึ่งคุณลุงแกก็เล่าประวัติตัวเองว่าปัจจุบันแกอายุ73แล้วทำงานที่นี่มา30ปีตื่นตี 3เข้านอน3 ทุ่มทุกวันเคล็ดลับสุขภาพของแกคือขยับร่างกายตลอดตื่นเช้าและพูดเสียงดังๆการพูดเสียงดังทำให้ปอดของเราแข็งแรงแล้วจุดชมวิวที่เรายืนอยู่เนี่ยถ้ายื่นมือออกไปนอกรั้วจะเป็นเขตเทศมณฑลหนานโถที่เป็นที่ตั้งของซันมูนเลคสถานที่เที่ยวยอดฮิตอีกเหมือนกันลุงยังบอกอีกว่าจากตรงเนี้ยถ้าเดินเท้าไป15วันจะถึงทะเลสาบแน่นอนซึ่งใครไหวก็ไปก่อนเลยจุดชมวิวตรงนี้จะมีต้นซากุระอายุ90ปีอยู่ด้วยโดยที่ต้นเนี้ยคุณคอนโดเป็นคนขึ้นมาปลูกเองเลยในปี1913ไต้หวันของเรามี100ยอดเขาสูงหากในชีวิตนี้ได้ไปมา1เขาก็ถือว่าชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วเราที่นี่คือ1ในนั้นทุกคนคือคนที่สุดยอดมากใช่ไม่ใช่ใช่ระหว่างนั้นคุณลุงแกยังมีไทยอินขายน้ำมันสดไปด้วยพร้อมกับให้ทุกคนได้ลองเทสความสดชื่นกันมันก็เย็นฉ่ำปอดจริงครับลุงและนี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยทิวทัศน์ที่ควรจะมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งที่อาลิชานหลังจากชมพระอาทิตย์ขึ้นจบแล้วก็ถึงคราวต้องรีบต่อแถวขึ้นรถไฟกลับไปที่สถานีอาลิชานกันต่อซึ่งขากลับพวกเราก็ได้นั่งเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศรอบข้างต่างจากตอนขามามากๆเพราะฟ้าสว่างแล้วในรถไฟมีเปิดเพลงประจำอาลิชานอีกโคตรบันเทิงกลับมาถึงสถานีอาลิชานเวลา 7 โมงอากาศตอนนี้ก็13 องศาพวกเราก็รีบกลับไปที่โรงแรมอาบน้ำอุ่นกินข้าวเช้ากับจัดกระเป๋าเตรียมเอาไว้ก่อนจากนั้นก็ต้องเดินไปหน้าทางเข้าอุทยานเพื่อซื้อตั๋วรถบัสกลับลงไปข้างล่างซึ่งต้องซื้อกับ 7-Eleven สาขานี้เท่านั้นเราต้องซื้อวันต่อวันด้วยนะโดยเราจะนั่งสาย 7329 รอบบ่ายโมงครึ่งไปลงที่สถานี HSR เจียอี้เลยจริงๆแล้วเราสามารถใช้ Easy Card ขึ้นได้แต่จะได้ขึ้นหรือเปล่านี่ก็อยู่ที่ดวงเพราะฐานที่นั่งมีคนจองจนเต็มคือต้องไปลุ้นรถคันอื่นแทนนะนี่คือสภาพของเลกับโดริโทสที่อาลิซานนะครับเป่งทุกถุงโคตรตลกน้องอ้วนทุกถุงเลยอัดแก๊สเยอะขอย้ำอีกรอบว่าถ้าใครแพลนจะมาที่อาลิชานแล้วมีกระเป๋าใหญ่ก็ควรฝากไว้ที่ข้างล่างก่อนแล้วกระเป๋าใบเล็กๆมาน่าจะดีกว่าจริงๆซึ่งดีกว่ายังไงนั้นจะเล่าให้ฟังตอนนี้ก็บนรถแล้วนะครับ7329ที่ว่าจะลงเขาไปที่เชอีนะต่อให้จองมาก็มีเรื่องมันๆเหมือนกันเพราะว่าอย่างช่องใส่กระเป๋าตัวรถเมล์เนี่ยมันน้อยก็คือถ้าช่องใส่เต็มก็ต้องแบกขึ้นมาด้านบนนะครับแต่คือทุกคนก็ช่วยกันดีนะคือทุกคนต้องมีที่นั่งก็ทุกคนก็ช่วยจับช่วยอะไรเพราะว่าทางโค้งมันมีตลอดมันมีหลายโค้งมากคือถ้าคุณยืนโหนรถเนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้คุณล้มแน่นอนคือถนนมันเส้นเล็กรถเมล์ก็นี่ขับช้าแล้วนะขับช้าก็ยังต้องเบี่ยงนะ
เชยอีตอน4 โมงเย็นเจอกันจ้า หลังจากที่โยกหัวกันสนุกสนานบนรถ 7329 เกือบ 3 ชั่วโมง แล้วเราก็ถึงที่สถานี HSR เจอีแล้ว ซึ่งเราก็มาทันรอบรถไฟความเร็วสูงที่จองไว้เวลา 4 โมง 55 นาที โดยเราจะใช้เวลาเดินทางจากสถานีเจอีไปที่ HSR โจอิงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เปลี่ยนฟิลจากรถเมล์เมื่อกี้ได้ดีเลย นั่งรถไฟยังไงก็สบายกว่าเยอะ เรามาถึงสถานี HSR โจอิงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งน่าจะเป็น MRT นะ MRT ไปเอาส่งต่อ หลังจากที่ถึงสถานีจัวอิงแล้ว เราก็เปลี่ยนไปขึ้นรถไฟ MRT สายสีแดงต่อ โดยโรงแรมที่เราจะพักกันคืนนี้จะอยู่ใกล้กับสถานีฟอร์โมซาบูเลวาร์ดประมาณ 500 เมตร นั่นก็คือ In Hotel โดยเราจะพักกันที่นี่ 3 คืนตลอดช่วงที่เราอยู่เกาสงนี่แหละ ที่สำคัญคือโรงแรมนี้อยู่ใกล้ตลาดลิ่วเหอซะด้วย ซึ่งพวกเราขออาบน้ำกับเคลียร์เสื้อผ้าที่ต้องซักกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเดินตลาดกลางคืนกัน ตอนต่อไปจะเป็นการเที่ยวในเมืองเกาสงแบบ 3 วัน 3 คืนกันไปเลย พากินพาเดินเที่ยวพิพิธภัณฑ์เหมือนเดิม กับเกาสงท่าเรือแห่งศิลปะ